ผมกำลังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ครับปลายทางที่ผมเลือกไว้เพื่อจะนำรถ Honda CB 500X 2019 ครับเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีในการนำรถรุ่นนี้มาสัมผัสสมรรถนะในทุกๆด้านนะครับเพราะว่าเส้นทางนี้ที่ผมเลือกเนี่ยมีทั้งทางตรงนะครับทางโค้งขึ้นเขาลงเขารวมทั้งเส้นทางออฟโรดให้เราได้ค้นหาตัวตนของรถรุ่นนี้กันครับ Honda CB 500X 2019 ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า 7 ประเด็นที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Honda CB 500X เวอร์ชัน 2019 นั้นมีจุดไหนมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจและก็มีข้อสังเกตตรงไหนบ้างครับติดตามมาชมกันครับประเด็นที่ 1 ครับ Honda CB 500X เวอร์ชัน 2019 ครับมีการออกแบบบอดี้นะครับเปลี่ยนโฉมมาจากเดิมนะครับชัดเจนเลยโดยเฉพาะมิติของรถที่มีความสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่า Honda เองนั้นได้เพิ่มขยายสมรรถนะในด้าน Adventure Touring ให้กับรถรุ่นนี้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับเริ่มจากที่ความสูงของรถเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเวอร์ชันเก่าอย่างชัดเจนนะครับความสูงของเบาะเพิ่มขึ้นเป็น830มิลลิเมตรนะครับแล้วก็วงล้อหน้าข้อกระยับไปใช้วงล้อขนาด19นิ้วนะครับซึ่งเหตุผลหลักๆของการเปลี่ยนมิตินี้ Honda ต้องการให้รถรุ่นนี้สามารถไปในเส้นทางที่แอดเวนเจอร์มากขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองซึ่งผลจากการที่ผมได้ทดลองขับขี่รถรุ่นนี้ในทั้งทริปนี้นะครับก็พบว่ารถเนี่ยตอบโจทย์ในการขี่ช่วงทางออฟโรดได้ดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆครับตามที่ Honda เจตนาไว้อย่างนั้นครับการใช้วงล้อหน้าขนาด19นิ้วพร้อมยางที่เป็นยางบั้งใหญ่กว่ารุ่นเก่าๆนะครับทำให้เราผ่านเส้นทางในช่วงทางดินหรือว่าการไต่ผ่านหลุมเนินต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับประเด็นที่ 2 ครับเรื่องระบบช่วงล่างของ Honda CB 500X เวอร์ชัน 2019 ครับมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนจากตัวเดิมนะครับเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยออกแบบให้มีความสูงดังนั้นช่วงล่างช่วงยุบของโชคเนี่ยทั้งหน้าและหลังเนี่ยมีการขยายช่วงยุบมากขึ้นนะครับการขยายช่วงยุบนี้เป็นผลต่อการขับขี่ในช่วงออฟโรดอย่างชัดเจนผมไปลองขี่ในเส้นทางออฟโรดแล้วนะพบว่าอาการตอบสนองการขี่แบบทางดินของ Honda CB 500X เนี่ยทำได้ดีกว่าเก่าอย่างชัดเจนครับมีความนุ่มนวลแล้วก็ซับแรงกระแทกทำให้รถไปได้อย่างปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมนะครับขณะเดียวกันครับช่วงล่างชุดนี้ครับก็ยังออกแบบมาให้สามารถขี่ในเส้นทางออนโรดได้อย่างสบายๆครับการเข้าโค้งในทางขึ้นเขาลงเขาที่มาเดินทางมานะครับก็สามารถผ่านโค้งไปได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความหนึบไม่มีอาการโยนในโค้งเลยครับสำหรับช่วงล่างชุดนี้ถือว่าทำดีเลยครับประเด็นที่ 3 ครับตัวนี้ชัดเจนมากครับ Honda ได้ออกแบบพัฒนาระบบรายละเอียดเครื่องยนต์สำหรับรถรุ่นนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับ Honda CB 500X เวอร์ชัน 2019 เนี่ยยังใช้เครื่องยนต์2สูบเรียงของ500ซีรีส์แต่มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดภายในของเครื่องยนต์มาพอสมควรเลยครับถือว่าเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งก็คือระบบ Slipper Clutch ที่ให้มาครับ Slipper Clutch เนี่ยมีผลชัดเจนต่อการขับขี่นะครับผมสัมผัสได้เลยว่าตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเครื่องกำคลัตช์เนี่ยคลัตช์นิ่มอย่างเห็นได้ชัดนะครับเข้าเกียร์ก็เข้าได้สมูทขึ้นเกียร์เข้าง่ายมากครับช่วงของเกียร์ 500X เนี่ยก็ยังเป็นคาแรคเตอร์เดิมของรถเดินทางก็คือเกียร์ 1-6 เนี่ยช่วงเกียร์กว้างครับเราสามารถไล่ความเร็วตั้งแต่1 2 3 4 5 6ความสมูทของเกียร์เนี่ยดีมากๆนะครับตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับส่วนการทำงานของSlipper Clutchเนี่ยมีหลายช่วงที่ผมทำการเชนดาวเพื่อจะเข้าโค้งครับเชนแรงๆครับอาการท้ายสไลด์หรือท้ายปัดเนี่ยถือว่าจัดการได้ดีมากๆครับมีอาการแบบนั้นน้อยมากครับ ป
ประเด็นที่ 4 ครับระบบเบรกของ Honda CB 500X เวอร์ชัน2019 ครับก็ยังใช้ระบบคาลิเปอร์ของนิสซินนะครับกับดิสแบบมีระบบ ABS ช่วยลดอาการล้อล็อกนะครับซึ่งการทำงานของเบรกรุ่นนี้ก็ถือว่ายังทำงานได้ตามมาตรฐานครับความรวดเร็วแม่นยำในการตอบสนองเวลาที่เรากระทืบเบรกเร็วๆเนี่ยก็ยังตอบสนองได้ดีแล้วก็มีความละเอียดในการตัดกำลังของการล้อล็อกได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะครับประเด็นที่ 5 ครับระบบไฟส่องสว่างของ Honda CB 500X เวอร์ชัน2019 ครับมีการพัฒนาเปลี่ยนไปตามเทรนด์นะครับก็คือ LED เซตนี้ครับให้ความสว่างที่ชัดเจนนะครับกว้างไกลมากแล้วก็การใช้งานในช่วงกลางคืนเนี่ยผมทดลองใช้แล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยให้ความสว่างที่น่าพอใจมากๆครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไฟต่ำหรือว่าการปรับไฟสูงก็มองวิสัยทัศน์ได้ชัดเจนครับประเด็นที่ 6 ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของ Honda CB 500X รุ่นนี้ครับนั่นคือเรือนไม้นั่นเองครับเรือนไม้รูปแบบใหม่ที่นำมาใช้กับรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆของ 500X รีเควสต์มานานครับเนื่องจากว่ามันมีเลขบอกเกียร์แล้วครับพูดกันง่ายๆว่าไม่มีเกียร์7อีกต่อไปครับเพราะว่ามีเรือนไม้บอกเกียร์ได้อย่างชัดเจนอยู่ทางด้านซ้ายครับเห็นชัดเจนว่าอยู่ในช่วงเกียร์ไหนครับแล้วก็งานออกแบบของเรือนไม้ชุดนี้ครับช่วยให้เราใช้งานรถได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าผมชอบนะครับการเลือกใช้แบ็คไลท์เป็นสีน้ำเงินซึ่งตอนกลางวันก็เห็นได้ชัดยิ่งกลางคืนเนี่ยยิ่งเห็นสัญญาณชัดเจนแล้วก็การเซตฟังก์ชันของเรือนไม้เพื่อจะใช้งานตามความถนัดของยูเซอร์เนี่ย Honda ก็ให้มาครบครับซึ่งในคลิปนี้ครับผมก็เซตเรือนไม้ตามการใช้งานที่ผมถนัดก็คือผมเลือกอัตราสิ้นเปลืองแบบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับไว้ดูการขับขี่ตลอดเส้นทางผมซึ่งอัตราสิ้นเปลืองบนเรือนไม้ของ Honda CB 500X เนี่ยมีการขึ้นแบบเรียลไทม์ให้ดูด้วยว่าช่วงนี้เราใช้ความเร็วเนี้ยเราขี่รถสิ้นเปลืองเราใช้น้ำมันสิ้นเปลืองไปประมาณไหนครับตรงนี้ถือว่า Honda ทำได้ดีนะครับสำหรับการออกแบบเรือนไม้ชุดใหม่มาให้ประเด็นที่ 7 ครับซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายผมจะพูดถึงข้อสังเกตที่ผมมีต่อรถ Honda CB 500X เวอร์ชัน2019 ครับผมมีข้อสังเกตบางประการกับรถรุ่นนี้เนื่องจากว่าตัวเองก็เป็นคนที่ใช้รุ่น 500X อยู่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับอย่างแรกเลยครับระบบเบรกผมว่าเป็น ABS เนี่ยโอเคละแต่ว่าไหนๆก็พัฒนาแล้วน่าจะใส่สวิตช์เปิดปิด ABS มาให้ด้วยครับสำหรับการขี่ในทางออฟโรดที่บางครั้งเราจำเป็นต้องใช้ฟีลลิ่งอาการรถที่มากกว่าระบบ ABS ตัดนะครับจุดถัดมาครับด้วยความที่ออกแบบให้มีมิติของการเป็น Adventure Touring มากขึ้นดังนั้นคนที่เป็นยูเซอร์เนี่ยอย่างแรกเลยต้องไปติดการ์ดท้องเครื่องนะครับซึ่งในท้องตลาดก็น่าจะมีขายแต่ว่าติดเลยดีกว่าซึ่งจริงๆประเด็นนี้ทางโรงงานน่าจะใส่มาให้เลยน่าจะสวยกว่าครับจุดต่อมาครับข้อสังเกตก็คือเรื่องของความเร็วปลายที่ลดลงไปมากกว่าเดิมแลกเปลี่ยนกับการที่เราสามารถลุยทางออฟโรดได้ดีขึ้นแต่ว่าความเร็วปลายของการเดินทางของรถรุ่นนี้ก็จะลดลงตัวนี้เป็นข้อสังเกตที่ยูเซอร์หลายคนถามว่าทำไมเป็นแบบนี้แต่จริงๆนะผมว่ามันก็สมเหตุสมผลครับคือเราได้ช่วงทางออฟโรดดีขึ้นแล้วก็ลดความเร็วช่วงปลายลงมานั่นเองครับข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่รถใช้วงล้อหน้านะครับ
ขนาด 19 นิ้วนะครับทำให้มิติเปลี่ยนไป ดังนั้นช่วงที่วิ่งความเร็วสูงๆที่ผมทดลองไฮสปีดนะครับก็พบว่ารถจะมีอาการหน้าไวให้รู้สึกได้นะครับซึ่งถ้าอาการแบบนี้ถ้าตกหลุมก็น่าจะมีการสะบัดของล้อหน้าหรือการชกมวยนั่นเองครับซึ่งยูเซอร์เองก็ฝากให้ยูเซอร์ที่กำลังจะซื้อรถนี้ว่าถ้าซื้อไปแล้ววิ่งความเร็วเยอะๆก็น่าจะมีการปรับเซตโชคให้หนืดกว่านี้อีกนิดนึงหรือไม่ก็ติดการสะบัดก็น่าจะดีเพราะว่าตัวเวอร์ชันนี้ครับหน้าไวกว่าเวอร์ชันเก่านะครับสุดท้ายแล้วครับ Honda CB 500X เวอร์ชัน 2019 ครับเป็นรถที่มีการพัฒนาเพิ่มความน่าใช้เพิ่มความคุ้มค่ามากขึ้นกว่าตัวเดิมอย่างชัดเจนนะครับเดิมเนี่ย CB 500X เป็นรถที่ยอดนิยมอยู่แล้วเพราะว่าขี่ง่ายน้ำหนักเบาครับสมรรถนะดีนะครับแล้วก็แทบไม่มีปัญหาเรื่องเทคนิคต่างๆเลยรุ่นนี้ก็ยังคงคาแรคเตอร์นั้นแต่พัฒนาเพิ่มความน่าใช้มากขึ้นด้วยมิติใหม่ๆของการเป็น Adventure Touring มากขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นด้วยราคาค่าตัวประมาณนี้ผมว่าเป็นราคาค่าตัวที่คุ้มค่ากับรถนี้มากๆครับข้อดีของ 500X เมื่อเทียบกับข้อสังเกตที่มีเนี่ยผมว่ายังไงก็ตามนี่เป็นรถที่ต้องพิจารณาเป็นลำดับแรกๆครับสำหรับคนที่มีงบ 200,000 นิดๆแล้วอยากได้รถที่ใช้งานได้ครบเครื่องที่สุดนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม Honda CB 500X ถึงได้เป็นรถที่ยอดนิยมในประเทศไทยอย่างไม่เคยเอาเทรนด์เลยครับผมฝากติดตามครับการรีวิวรถรุ่นนี้ในแบบรายละเอียดครบถ้วนทั้งในเว็บไซต์ motocrossmax.co.th หรือในนิตยสาร Motocross Motor Big Bike ฉบับกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับเร็วๆนี้เราจะมีการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างก็กด Subscribe แล้วก็ตามไปชมพร้อมๆกันกับเราครับ